Before we start the Dhamma talk today, let us request Tisarana and Panchasila together. Okasa ahang bhante sangsara vatta dukkhato mojanataya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katva silang Detha me bhante dutiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanataya tisaranena saha pancasilang dhammang yajami Anugahang katva silang Detha me bhante Tatiyampi okasa ahang bhante Samsara vatta dukkhato mojanataya Tisaranena saha pancasilang Dhammang yajami anugahang katva silang Detha me bhante Yamahang vadami dang vadita Ama bhante Namo tassa bhagavato arahato Samma sambuddhassa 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 Buddhang saranam gacchami Dhammam saranam gacchami Sanghang saranam gacchami Dutiyampi Buddham saranam gacchami Dutiyampi Dhammam saranam gacchami Dutiyampi Sangham saranam gacchami Tatiyampi Buddham saranam gacchami Tatiyampi Dhammam saranam gacchami Tatiyampi Sangham saranam gacchami Sarana kamanang paribonang Ama bhante Panati pata Veramani sikkhapadam Samadhiyami Adhinadana Veramani sikkhapadam Samadhiyami Kamesu miccācara Veramani sikkhapadam Samadhiyami Musawada Veramani sikkhapadam Samadhiyami Surameraya
มัจจาปมาดฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อัปปมาเทนะสัมปาเทชาอามะพันเตสาธุสาธุสาธุ Today on April 24, 2022, I am going to continue the subject of last month's Dhamma talk on effort, Viriya, mindfulness, Sati, and concentration, samadhi, based on the writings of the Venerable Mahasi Sayadaw. วันนี้วันที่ 24 เมษายน 2022 พระอาจารย์จะแสดงพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับวิริยะ สติ และสมาธิ อันเป็นคำสอนจากคำสอนของพระอาจารย์มหาศรีเซยดอต่อจากคราวที่แล้ว I also would like to share three more things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. ในโอกาสนี้ พระอาจารย์อยากจะแบ่งปันคำสอนของพระอาจารย์มหาศรีเซยดอที่น่าสนใจ3 อันที่พระอาจารย์คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติธรรมของโยคี Number one, it is necessary to practice meditation to repay the alms food that has been offered to one. If one practices in this way, the donors also gain benefits. Who gains greater benefits? The person who is practicing gains more benefits. คำสอนที่1เป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติธรรมเพื่อตอบแทนอาหารบิณฑบาตที่ได้รับถวายผู้ใดที่ปฏิบัติเช่นนี้เจ้าภาพผู้ถวายทานย่อมจะได้อานิสงส์ด้วยระหว่างผู้ปฏิบัติธรรมกับเจ้าภาพผู้ถวายทานใครจะได้อานิสงส์มากกว่ากันคำตอบก็คือผู้ปฏิบัติธรรมจะได้อานิสงส์มากกว่า Number two, young monks, for the sake of the devotees practice morality well, also practice concentration and wisdom well. If you practice what will happen, not only will the devotees gain many benefits, you will gain benefits for yourself as well. It is very proper. In the Buddha's dispensation, you stay, live happily using the things that the devotees have offered. By practicing and repaying them so that they gain many benefits, you will gain many benefits for yourself too. They gain a few benefits. What he said was correct. If you reflect deeply, the people who practice meditation gain more benefits. คำสอนที่2อาวุโสเพื่อประโยชน์แก่ทายกทายิกาท่านจงเจริญศีลรวมทั้งเจริญสมาธิและปัญญาถ้าท่านทำได้เช่นนี้แล้วจะเป็นอย่างไรคือไม่ใช่เพียงแค่ทายกทายิกาเท่านั้นที่จะได้อานิสงส์
แต่ตัวเธอเองย่อมได้อานิสงส์ด้วยเช่นกัน มันเป็นการกระทำที่เหมาะสมในพุทธศาสนานี้พวกเธอดำรงอยู่อย่างเป็นสุขด้วยการใช้ปัจจัยที่เหล่าทายกทายิกาถวายถึงแม้พวกเธอจะปฏิบัติธรรมเพื่อตอบแทนทายกทายิกาให้พวกเขาได้รับซึ่งอานิสงส์ผลบุญต่างๆแต่พวกเธอกลับจะได้รับอานิสงส์มากเสียยิ่งกว่าอานิสงส์ที่พวกเขาได้รับนั้นเล็กน้อยการกล่าวอย่างนี้นั้นถูกต้องหากพิจารณาให้ดีผู้ปฏิบัติธรรมย่อมได้อานิสงส์มากกว่า Number 3, when the Uttara explained how this food offering was made with great difficulty, how his daughter had to work as a servant, and how he himself had to work for 6 months and used the money that was intended to redeem his daughter to buy this food offering. The monk felt a lot of spiritual urgency. This food offering was an extremely pure one. It was extremely precious. คำสอนที่ 3 เมื่อทารุพันธกะมหาติสสะคนตัดฟืนได้เล่าให้พระเถระฟังว่าภัตตาหารที่เขาถวายนั้นได้มาด้วยความยากลำบากสักเพียงไหนว่าลูกสาวของเขาต้องทำงานเป็นคนรับใช้ส่วนตัวเขาเองก็ต้องทำงานเป็นเวลาถึง6 เดือนตั้งใจว่าจะนำเงินนี้มาไถ่ตัวลูกสาวแต่ก็กลับใช้เงินนั้นเพื่อหาภัตตาหารมาถวายท่านพระเถระจึงรู้สึกถึงความเร่งด่วนที่จะต้องปฏิบัติธรรมภัตตาหารที่เขาถวายนั้นเป็นทานที่บริสุทธิ์ยิ่งเป็นทานที่มีค่ามาก What did Venerable Mahamita hear in the devotee's house with his Subhanome hearing? In Kaska cave, there was one Thera called Metta. He lived there, practicing meditation. In the village where he went for alms, there lived a female devotee who supported him like a son. One day, when the devotee was about to go to the forest, she asked her daughter, in which pot is the old rice stored? Where is the butter? Where is the milk? Where is the sugar? After you cook these things well, when the elder Metta comes, offer it to him. For breakfast, I have already eaten the leftover rice and fermented bean paste from yesterday. When I come back, make a porridge with broken rice and vegetables for my lunch. Mahamita Thera overheard this. Inome ear could not have heard this. The Thera heard what they said in their house with Subhanome hearing. พระมหามิตตะได้ยินด้วยอภิญญาถึงถ้อยคำที่นางทายิกากล่าวในบ้านของนางอย่างไร
พระเถระชื่อมหามิตตะอาศัยและปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำชื่อกัสสกะในหมู่บ้านที่ท่านไปบิณฑบาตมีมหาอุบาสิกาคนหนึ่งคอยอุปถากท่านราวกับเป็นบุตรชายของตนเองอยู่มาวันหนึ่งนางจะไปป่าจึงบอกลูกสาวของนางว่าข้าวสารเก่าอยู่โน่นนมสดอยู่นี่เนยใสอยู่นู่นน้ำอ้อยอยู่นี่เวลาที่พระมหามิตตะพี่ชายของเจ้ามาบิณฑบาตเจ้าจงหุงข้าวถวายพร้อมกับนมสดเนยใสและน้ำอ้อยอาหารมื้อเช้าของแม่นั้นแม่ทานข้าวค้างคืนที่หุงไว้เมื่อวานกับน้ำผักดองแล้วเมื่อแม่กลับมาให้เจ้าทำข้าวยาคูเปรี้ยวเอาปลายข้าวสารหักๆมาต้มกับผักดองเป็นอาหารกลางวันให้แม่พระมหามิตตะได้ยินคำสนทนานี้ในบ้านของนางมหาอุบาสิกาด้วยอภิญญาที่หูของคนปกติทั่วไปไม่อาจได้ยินได้ After hearing this conversation, how did Venerable Mahametta reflect? After hearing this, the Thera reflected. The devotee ordered that Viriya rice, butter, milk, and ghee be cooked and offered to me. She herself, however, eats leftover rice and fermented bean paste. This devotee, after having faith in me, offers superior things. Actually, she supports me because she believes that she will attain path, mega, Prussian, Phala, in Nirvana, so that she can be fulfilled with the benefits that she wishes for. I must become perfected with morality, sila, concentration, samadhi, and wisdom, panya. Before I attain Arahata Mega and Arahata Phala, I will no longer go on arms round. After reflecting thus, he put down his alms bowl, entered his room, and sat down to practice meditation. เมื่อได้ยินคำสนทนาดังกล่าวพระมหามิตตะเกิดความคิดว่าอย่างไรเมื่อได้ยินคำสนทนาดังกล่าวพระมหามิตตะก็เกิดความคิดว่านางอุบาสิกาได้สั่งให้นำข้าวนมสดเนยใสดีๆมาทำอาหารถวายให้แก่ท่านแต่ตัวนางเองกลับกินข้าวค้างคืนที่เหลือจากวันก่อนกับน้ำผักดองเนื่องจากนางมีศรัทธาในตัวท่านนางจึงถวายของที่ดีกว่าให้แก่ท่านแต่ในความเป็นจริงแล้วนางอุปถัมภ์ท่านด้วยเพราะนางปรารถนาซึ่งมรรคผลและนิพพานด้วยเหตุนี้ตัวท่านเองก็ควรจะต้องทำตนให้สมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิและปัญญาเพื่อที่นางจะได้รับอานิสงส์ตามที่นางปรารถนาหลังจากคิดเช่นนั้นแล้วท่านจึงเก็บบาตรใส่ถลกกลับไปยังถ้ำกัสสกะลงนั่งปฏิบัติธรรมและอธิษฐานความเพียรว่าตราบใดที่เรายังไม่บรรลุอรหัตตมรรคอรหัตตผลเราจะไม่ออกบิณฑบาต How did Venerable Mahametta repay the alms food that was offered to him? After practicing meditation, within a short time, with the progression of vipassana,
inside knowledge, he became in a heart. He was a person with parami perfections. From the beginning, he also had already attained supernormal powers. When he began in a heart, after reflecting on it, he went for alms round because it was morning. This is repaying the alms food that has been offered to one by honoring it with meditation practice. พระมหามิตตะตอบแทนอาหารบิณฑบาตที่ท่านได้รับอย่างไร ไม่นานภายหลังจากที่ท่านปฏิบัติธรรมวิปัสสนาปัญญาของท่านก็ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์พระมหามิตตะเป็นผู้มีบารมีก่อนหน้านั้นท่านก็ได้อภิญญาอยู่ก่อนแล้วเมื่อท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์และพิจารณาถึงการบรรลุธรรมแล้วยังคงเป็นเวลาเช้าอยู่ท่านจึงออกบิณฑบาตนี่เป็นตัวอย่างการตอบแทนอาหารบิณฑบาตที่ได้รับถวายด้วยการปฏิบัติธรรม Who gains greater benefits? If one practices in this way, the donors also gain benefits. Who gains greater benefits? The person who is practicing gains more benefits. The devotees who donate gain the benefits of human wealth and the happiness of nirvana from their offerings at later time. Mahameda Thera who practiced began in a hut immediately. ใครได้อานิสงส์มากกว่ากันผู้ใดที่ปฏิบัติธรรมเจ้าภาพผู้ถวายทานย่อมได้อานิสงส์ด้วยเช่นกันระหว่างผู้ปฏิบัติธรรมกับเจ้าภาพผู้ถวายทานใครจะได้อานิสงส์มากกว่ากันคำตอบก็คือผู้ปฏิบัติธรรมจะได้อานิสงส์มากกว่าส่วนเจ้าภาพผู้ถวายทานจะได้อานิสงส์แห่งมนุษย์สมบัติและความสุขจากพระนิพพานในภายหลังในกรณีของพระมหามิตตะท่านปฏิบัติธรรมและได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลย Why did Venerable Sambodha gain the respect of both monks and lay people? When Mahasi Sayadaw was in Molomyai, there was a monk called Venerable Sambodha, whose native town was Myanmar. He became a monk only when he was older. He had sons and daughters and was wealthy. After feeling the spiritual urgency with the arising of faith, he ordained a monk. Mahasi Sayadaw thinks he passed away at the age of 76 after 35 vasa. เพราะเหตุใดพระสัมโพธะจึงได้รับความเคารพจากทั้งพระภิกษุและฆราวาสสมัยเมื่อพระอาจารย์มหาศรีเซดออยู่ที่เมาลำไยมีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าสัมโพธะพระอาจารย์รูปนี้บ้านเกิดของท่านอยู่ที่มยิงยันท่านบวชเป็นพระภิกษุเมื่อมีอายุแล้วลูกชายและลูกสาวของท่านเป็นคนมีเงินหลังจากเห็นภัยในวัฏสงสารและมีศรัทธาท่านได้ออกบวชเป็นพระภิกษุพระอาจารย์มหาศรีเซดอคิดว่า
พระอาจารย์สัมโพธะท่านละสังขารเมื่อมีอายุได้76 ปีอายุพรรษา35 พรรษา Venerable Sambodha had strong faith. He was a top-level monk among those who ordained later in life. His behavior was extremely good. Both monks and laypeople had faith in him. He always ate alms food. When he was about to pass away for 2 or 3 months, he could not get up because he had to lie down. He did not go on arms round. Aside from this, he went on arms round every day. The village where he went for alms was also not nearby. Mahasi Sayadaw thinks it was not less than 2 miles away. The road also was not good. After going on alms round every day, he ate the alms food. พระอาจารย์สัมโพธะเป็นผู้มีศรัทธาอย่างแรงกล้าเป็นพระระดับต้นๆในบรรดาพระภิกษุทั้งหลายที่บวชเมื่อมีอายุแล้วท่านเป็นพระที่มีจริยวัตรงดงามมากทั้งพระภิกษุและคฤหัสถ์ล้วนแต่ศรัทธาท่านเป็นผู้ฉันอาหารบิณฑบาตเป็นปกติอยู่เสมอมีแต่ประมาณ 2-3 เดือนก่อนที่ท่านจะละสังขารเท่านั้นที่ท่านลุกไม่ไหวต้องนอนเอนกายจึงไม่ได้ไปบิณฑบาตนอกเหนือจากช่วงเวลานั้นแล้วท่านออกบิณฑบาตเป็นประจำทุกวันหมู่บ้านที่ท่านไปบิณฑบาตนั้นไม่ได้อยู่ใกล้ๆเลยพระอาจารย์มหาศรีเซยดอคาดว่าหมู่บ้านนั้นน่าจะอยู่ห่างออกไปอย่างน้อยก็2 ไมล์ถนนก็ไม่สู้ดีหลังจากที่ท่านกลับจากบิณฑบาตแล้วท่านก็จะฉันอาหารบิณฑบาตนั้นเป็นประจำทุกวัน When devotees came to Venerable Sambodha, what did he say to them? As soon as the devotees arrived, he began to ask, "Do you know the 5 aggregates?" He did not ask about the village news. After saying Rupakhanda, Uranakhanda, he asked them to recite. If they could not recite, he asked them to write it down. Say, "You can take this note." He gave it to them. Then he said, "That is all. You may go." It was extraordinary. เวลาที่ทายกทายิกาไปกราบพระอาจารย์สัมโพธะท่านพูดอะไรกับพวกเขาเมื่อทายกทายิกาไปถึงพระอาจารย์ก็จะถามพวกเขาว่าพวกเธอรู้จักขันธ์ 5ไหมโดยที่ท่านไม่ได้ถามถึงข่าวคราวในหมู่บ้านเลยหลังจากที่ท่านกล่าวว่ารูปขันธาเวทนาขันธาท่านก็ให้ทายกทายิกาท่องตามถ้าท่องตามไม่ได้ก็ให้จดลงกระดาษแล้วบอกว่าเอากระดาษโน้ตนี้ไปท่านยื่นกระดาษโน้ตให้แล้วบอกว่าเท่านี้แหละพวกเธอไปกันได้แล้วมันเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาเลย When young monks came, what did Venerable Sambodha ask? Also, when young monks came, he asked them about the chart of Abhidhamma. He was also learned in the Abhidhamma. He was also extremely learned in the manual of Abhidhamma.
he was always reflecting on it. Young monks drink this tea. Now, what consciousness is rising? What object is it taking? He asked in this way. In this case, tasting consciousness rises, taking flavor as its object. Only by answering in this way was he satisfied. เวลาที่มีพระภิกษุหนุ่มมากราบพระอาจารย์สัมโพธะท่านถามอะไรพวกเขา เวลามีพระภิกษุมากราบพระอาจารย์สัมโพธะท่านจะถามภิกษุหนุ่มเกี่ยวกับตารางอภิธรรม ท่านศึกษาอภิธรรม มีความเชี่ยวชาญในอภิธรรม และมักคิดพิจารณาถึงอภิธรรมอยู่เสมอ พระอาจารย์จะถามภิกษุหนุ่มว่าอาวุโสดื่มน้ำชาเถิด เวลาดื่มน้ำชามีวิญญาณใดปรากฏขึ้น และมันรับรู้อะไรเป็นอารมณ์ ในกรณีนี้คำตอบก็คือชิวหาวิญญาณจะปรากฏขึ้น รับเอารสเป็นอารมณ์ ต่อเมื่อตอบเช่นนี้พระอาจารย์จึงจะพอใจ What did Venerable Sambodha say to the young monks? He said, young monks, for the sake of the devotees, practice morality well, also practice concentration and wisdom well. If you practice, what will happen? Not only will the devotees gain many benefits, you will gain benefits for yourself as well. It is very proper. In the Buddha's dispensation, you still live happily using the things that the devotees have offered. By practicing and repaying them so that they gain many benefits, you will gain many benefits for yourself too. They gain a few benefits. What he said was correct. If you reflect deeply, the people who practice meditation gain more benefits. พระอาจารย์สัมโพธะบอกอะไรกับพระภิกษุหนุ่ม พระอาจารย์บอกว่าอาวุโสเพื่อประโยชน์แก่ทายกทายิกาท่านจงเจริญศีลรวมทั้งเจริญสมาธิและปัญญาถ้าท่านทำได้เช่นนี้แล้วจะเป็นอย่างไรคือไม่ใช่เพียงแค่ทายกทายิกาเท่านั้นที่จะได้อานิสงส์แต่ตัวเธอเองย่อมได้อานิสงส์ด้วยเช่นกันมันเป็นการกระทำที่เหมาะสมในพุทธศาสนานี้พวกเธอดำรงอยู่อย่างเป็นสุขด้วยการใช้ปัจจัยที่เหล่าทายกทายิกาถวายถึงแม้พวกเธอจะปฏิบัติธรรมเพื่อตอบแทนทายกทายิกาให้พวกเขาได้รับซึ่งอานิสงส์ผลบุญต่างๆแต่พวกเธอกลับจะได้รับอานิสงส์มากเสียยิ่งกว่าอานิสงส์ที่พวกเขาได้รับนั้นเล็กน้อยที่พระอาจารย์พูดนี้มันถูกต้องหากพิจารณาให้ดีผู้ปฏิบัติธรรมย่อมได้อานิสงส์มากกว่า What did Venerable Metta Thera do to pay back his debt of gratitude to his female devotee? Let us look at the case of the Venerable Metta Thera because he was very grateful to his female devotee. He practiced meditation and became an arhat. The devotee did not become an arhat yet. Later, she may become one. No one knows when she will become an arhat. If you practice with
the successive, the progression of vipassana, insight knowledge, you will gain many benefits. It is extremely good. พระมหามิตตะตอบแทนนางทายิกาที่ถวายอาหารท่านอย่างไร ในกรณีของพระมหามิตตะท่านรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของนางทายิกาท่านจึงปฏิบัติธรรมจนกระทั่งบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ส่วนนางทายิกานั้นยังคงไม่บรรลุธรรมแต่นางก็สามารถจะบรรลุธรรมได้ในอนาคตแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่เมื่อปฏิบัติธรรมและมีวิปัสสนาญาณก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปผู้ปฏิบัติจะได้รับประโยชน์มากมายมันดีมาก Why did Dharupanda Mahadesa complain? Why? Our human life is not worthwhile. Without offering donations, living a long life is useless. Then there is the story of Venerable Pinda Padika Desa Thera from Sri Lanka. This story is quite interesting. In the village of Mahagama, there was a poor woodcutter. Because he sold wood, he was called Dharupanda Mahadesa. It was said to be during the time of King Gagawana Desa. It was about 400 years after the Pranirvana passing away of the Buddha. It was a very good time period. During this time, there was a village called Mahagama on the southeastern side of the island of Sri Lanka. Now it is called Mahagama.เพราะเหตุใดทารุพันดกะมหาติสสะจึงบ่นกับภรรยาของเขาว่าชีวิตมนุษย์ของเรานั้นย่อมไม่คุ้มค่าหากปราศจากการทำทานแล้วการมีชีวิตอย่างยืนยาวก็ไร้ประโยชน์มีเรื่องของพระปิณฑปาติกะติสสะเถระในประเทศศรีลังกาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวในหมู่บ้านที่ชื่อว่ามหาคามมีคนตัดฟืนที่ยากจนอยู่คนหนึ่งเลี้ยงชีพด้วยการขายฟืนเขาจึงได้ชื่อว่าทารุพันดกะมหาติสสะกล่าวกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องในสมัยพระเจ้ากากะวัณณติสสะมหาราชคือประมาณ400 ปีหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานช่วงนั้นเป็นยุคสมัยที่ดีมากในตอนนั้นมีหมู่บ้านชื่อมหาคามอยู่ทางตอนใต้ของเกาะศรีลังกาปัจจุบันหมู่บ้านนี้มีชื่อเรียกว่ามาคมะ One day, this woodcutter complained, "Why? Our human life is not worthwhile. Without offering donations,Living a long life is useless. The Buddha highly praised offerings made by poor people. During prosperous times, when the donations were also abundant, the novices would throw away food offered by the woodcutter's wife after accepting it, saying, "This food is not good. As for the curry offered by the poor woodcutter, if it
was not good. The novices would throw it away in front of him. วันหนึ่งคนตัดฟืนได้บอกกับภรรยาของเขาว่าชีวิตมนุษย์ของเรานั้นย่อมไม่คุ้มค่าหากปราศจากการทำทานแล้วการมีชีวิตอย่างยืนยาวก็ไร้ประโยชน์พระพุทธเจ้าท่านก็ยกย่องทานที่ทำโดยคนยากไร้ในสมัยที่อุดมสมบูรณ์การบริจาคทานมีอยู่อย่างเหลือเฟือเหล่าสามเณรเมื่อรับถวายอาหารจากคนตัดฟืนหรือภรรยาของเขาแล้วก็รู้ว่าเป็นอาหารที่ไม่สู้ดีจึงสักแต่รับไว้แล้วเทอาหารนั้นทิ้งไปแม้ทั้งสองนั้นจะเห็นอยู่ How did the woodcutter's wife earn money? However, the woodcutter's wife had wise reflection. Let them throw it away. It is because we cannot offer good things. It is better to be able to offer good things, she said to her husband. If we let our daughter work as a servant in someone's house, we can earn around 12 rupees. If we get 12 rupees after buying a milk cow, if we offer milk and rice, the Sangha will be satisfied. Thus, she sent her daughter to work as a servant in a rich household. ภรรยาคนตัดฟืนวางแผนหาเงินอย่างไรภรรยาคนตัดฟืนพิจารณาด้วยโยนิโสมนสิการว่าคงต้องปล่อยให้สามเณรเทอาหารทิ้งไปเป็นเพราะเราไม่สามารถจะถวายอาหารที่หมู่สงฆ์ฉันได้โดยง่ายมันคงจะดีกว่านี้ถ้าเราสามารถจะถวายอาหารดีๆได้นางจึงกล่าวกับสามีของนางว่าถ้าเราให้ลูกสาวของเราไปทำงานเป็นคนรับใช้ในบ้านอื่นเราก็น่าจะหาเงินได้สัก12กหาปณะถ้าเรานำเงิน12กหาปณะนั้นไปซื้อวัวนมมาสักตัวเราก็สามารถจะถวายข้าวปรุงกับนมสดถวายแก่หมู่สงฆ์ได้หมู่สงฆ์ก็น่าจะยินดีด้วยเหตุนี้นางจึงส่งลูกสาวไปทำงานเป็นคนรับใช้ที่บ้านเศรษฐี How did Darubanda Mahadesa plan to get the money? After many days had passed, the woodcutter Darubanda Mahadesa thought, after we sent our daughter to work in another's house, we can buy a cow with 12 rupees. We can offer superior rice made with the milk produced by this cow. So we won't be unhappy, we won't be ashamed. The Sangha also can eat it with relish. It is also very beneficial to our daughter. ทารุพันดกะมหาติสสะคนตัดฟืนมีความคิดว่าอย่างไรหลายวันผ่านไปทารุพันดกะมหาติสสะก็มีความคิดว่าหลังจากที่เราส่งลูกสาวไปทำงานที่บ้านอื่นแล้วเราก็จะสามารถซื้อวัวนมตัวหนึ่งได้ด้วยเงิน12กหาปณะแล้วเราก็จะสามารถถวายอาหารได้ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นข้าวปรุงด้วยนมจากวัวตัวนั้นเราก็จะได้ไม่ต้องอายไม่ต้องเสียใจอีกหมู่สงฆ์ก็จะได้ฉันอาหารรสดีและลูกสาวของเราก็จะได้อานิสงส์มากด้วย How long did Darubanda Mahadesa work with great suffering to free his daughter? However,
she may suffer living another's house to free our daughter from servitude. We must pay back 12 rupees. We don't have the money, so I will go and find a job to redeem her. It is enough to be able to redeem our daughter. Thinking this, he searched and worked with great suffering for about 6 months. After earning 12 rupees, he came back. ทารุพันดกะมหาติสสะต้องทำงานเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่เพื่อไถ่ตัวลูกสาวของเขาทารุพันดกะมหาติสสะคนตัดฟืนมีความคิดว่าลูกสาวของเขาอาจเป็นทุกข์จากการต้องไปอาศัยอยู่ที่อื่นเพื่อจะปลดปล่อยลูกสาวเขาจากความเป็นทาสก็จะต้องใช้เงิน12กหาปณะเพื่อไถ่ตัวแต่เขาเองก็ไม่มีเงินดังนั้นเขาจะออกไปหางานทำให้เพียงพอสำหรับการไถ่ตัวลูกสาวเขาทำงานหีบอ้อยด้วยความอดทนเป็นระยะเวลานานถึง6 เดือนและเมื่อเขาหาเงินได้12กหาปณะแล้วเขาก็เดินทางกลับบ้าน What did Darubanda Mahadesa do after he met a monk who was walking by Viriya Vihara monastery? On the way back home, however, upon seeing a monk who was walking by Viriya Vihara monastery, he thought, if I can go together with this monk, we can discuss the Dhamma while walking, and I can gain merits. If there is also service to be done, I can do it. Thinking that, he ran to catch up with the monk. When he came near the monk, after exchanging greetings, he followed the monk slowly. As they walked, soon it was time for lunch. As it was near noontime, it was time for the monk to eat. He could not eat past noontime. However, there was no food to offer to him. I have some money, the woodcutter thought. ทารุพันดกะมหาติสสะคนตัดฟืนทำอย่างไรเมื่อได้พบกับพระภิกษุที่กำลังเดินอยู่แถววัดอัมภริยมหาวิหารระหว่างที่เขากำลังเดินทางกลับบ้านก็มองเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งกำลังเดินอยู่แถววัดอัมภริยมหาวิหารเขาจึงเกิดความคิดขึ้นว่าถ้าเขาเดินร่วมทางไปกับพระภิกษุรูปนี้เขาก็สามารถที่จะสนทนาธรรมกับท่านระหว่างที่เดินทางได้เขาก็จะได้กุศลหากมีอะไรที่เขาสามารถอุปถากท่านได้ก็จะได้ทำคิดดังนั้นแล้วเขาก็รีบไปให้ทันพระเถระรูปนั้นเมื่อเข้าไปใกล้ไหว้แล้วก็เดินตามพระเถระรูปนั้นไปอย่างช้าๆเดินไปได้ไม่นานก็เป็นเวลาใกล้เที่ยงเป็นเวลาที่พระภิกษุจะต้องฉันเพลพระภิกษุไม่สามารถจะฉันอาหารหลังเที่ยงได้ตัวเขาเองก็ไม่มีอาหารที่จะสามารถถวายท่านได้เลยแต่เขาก็คิดว่าเขาพอมีเงินอยู่บ้าง While he was thinking, if there were food sellers around now, it would be good. A man appeared selling packet of rice. That is good, the woodcutter thought. He said, Sir,
please sell me a packet of rice. I will give you 1 rupee. The rice seller thought, my packet of rice is not even worth 1 cent. If he wants to give 1 rupee for it, then I can sell it for an even higher price. Instead, I am not selling for 1 rupee. Then, when the woodcutter replied, I will give you 2 rupees, the seller said, I am not selling. When the price rose to 3, 4, 5 rupees until it reached 12 rupees, the seller said, I also cannot sell the rice for 12 rupees. เมื่อทารุพันดกะมหาติสสะคนตัดฟืนคิดว่าเขาพอมีเงินอยู่บ้างก็มีบุคคลหนึ่งเดินถือห่ออาหารมาแถวนั้นพอดีเขาจึงเดินเข้าไปหาบุคคลผู้นั้นและบอกว่าฉันจะให้1 กหาปณะแก่ท่านจงให้อาหารนั้นแก่ฉันเถิดบุรุษผู้นั้นคิดว่าอาหารนี้มีราคาไม่ถึงแม้1 มาศกแต่อุบาสกผู้นี้เสนอราคาให้เราถึง1 กหาปณะตั้งแต่แรกฉันน่าจะขายเขาได้ในราคาที่สูงกว่านี้จึงตอบว่าไม่ขายคนตัดฟืนจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นจะให้2 กหาปณะบุรุษผู้นั้นก็ยังไม่ขายคนตัดฟืนก็ให้ราคาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเป็น3 กหาปณะ4 กหาปณะ5 กหาปณะจนกระทั่งถึง12 กหาปณะบุรุษผู้นั้นก็ยังไม่ขาย It is said that the woodcutter begged so that he could buy the rice. If I had more money, I would give it to you. I only have 12 rupees. If I don't get a rice packet from you, I cannot feed this man. I will give you 12 rupees. So after buying the rice for 12 rupees, he offered it to the monk. คนตัดฟืนได้อ้อนวอนขอซื้อห่ออาหารโดยบอกว่าตัวเขามีเงินทั้งหมดเพียงแค่12 กหาปณะเท่านั้นถ้าเขามีมากกว่านี้เขาก็จะให้เขาจะไม่สามารถถวายภัตตาหารให้แก่พระภิกษุได้หากเขาไม่ได้ห่ออาหารนี้ขอซื้อห่ออาหารในราคา12 กหาปณะเมื่อคนตัดฟืนซื้อห่ออาหารนั้นมาได้ในราคา12 กหาปณะแล้วเขาก็ถวายภัตตาหารห่อนั้นแก่พระภิกษุ Why was the food offering given by Darubanda Mahadesa, the woodcutter, an extremely pure one? When the woodcutter explained how this food offering was made with great difficulty, how his daughter had to work as a servant and how he himself had to work for 6 months and used the money that was intended to redeem his daughter to buy this food offering, the monk felt a lot of spiritual urgency. This food offering was an extremely pure one. It was extremely precious. The monk thought, after eating this food, I will practice meditation so as to repay the cost of the offering.
เหตุใดภัตตาหารที่ถวายโดยทารุพันดกะมหาติสสะจึงบริสุทธิ์ยิ่งเมื่อทารุพันดกะมหาติสสะคนตัดฟืนได้เล่าให้พระเถระฟังว่าอาหารที่เขาถวายนั้นได้มาด้วยความยากลำบากสักเพียงไหนว่าลูกสาวของเขาต้องทำงานเป็นคนรับใช้ส่วนตัวเขาเองก็ต้องทำงานเป็นเวลาถึง6 เดือนตั้งใจว่าจะนำเงินนี้มาไถ่ตัวลูกสาวแต่ก็กลับใช้เงินนั้นเพื่อหาภัตตาหารมาถวายท่านพระเถระจึงรู้สึกถึงความเร่งด่วนที่จะต้องปฏิบัติธรรมภัตตาหารที่เขาถวายนั้นเป็นทานที่บริสุทธิ์ยิ่งเป็นทานที่มีค่ามากพระเถระจึงคิดว่าเมื่อท่านฉันภัตตาหารนั้นแล้วท่านจะปฏิบัติธรรมเพื่อตอบแทนค่าอาหารที่อุบาสกถวาย What did the monk do to repay the food offering from Darubanda Mahadesa, the woodcutter, at a suitable time, so as to repay the cost of the food offering? I will practice meditation. His mind became totally energized. After arriving at the monastery called Desamaharama, after going to the room assigned to him by the person in charge, he immediately began to practice until I began in a heart, who was extinguished all defilements. I am not going anywhere. I am not also going to eat. Thus thinking, he began to practice. พระเถระตอบแทนภัตตาหารที่ถวายโดยทารุพันดกะมหาติสสะคนตัดฟืนอย่างไรพระเถระท่านคิดว่าเมื่อถึงเวลาอันสมควรท่านจะปฏิบัติธรรมเพื่อตอบแทนภัตตาหารที่ถวายโดยอุบาสกจิตของท่านเปลี่ยนไปด้วยพลังเมื่อท่านเดินทางถึงวัดที่ชื่อว่าติสสะมหาวิหารหลังจากกระทำอาคันตุกวัตคือระเบียบปฏิบัติสำหรับผู้จรมาและเข้าสู่เสนาสนะแล้วท่านก็เริ่มปฏิบัติธรรมในทันทีพระเถระคิดว่าตัวท่านนั้นจะไม่ไปไหนแล้วก็จะไม่ไปฉันภัตตาหารด้วยจนกว่าท่านจะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์กำจัดกิเลสได้แล้วโดยสิ้นเชิงแล้วท่านก็เริ่มปฏิบัติธรรมAfter one day of practice, nothing happened. He also did not go on arms round. After 7 days of practice, according to his condition, because he also had parami perfections, he began in Arhat. After beginning in Arhat, he reflected on whether he would live long or not. And since he knew it was time for his pranivana passing away, he beat a big drum in the middle of the monastery. ผ่านไป1 วันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นพระเถระก็ไม่ได้ออกบิณฑบาตด้วยจนผ่านไปได้7 วันเนื่องจากพระเถระท่านเป็นผู้มีบารมีท่านก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ภายหลังจากบรรลุธรรมแล้วท่านก็พิจารณาดูว่าตัวท่านเองจะมีอายุยืนยาวหรือไม่แล้วก็ได้รู้ว่ามันถึงเวลาปรินิพพานของท่านแล้วท่านจึงตีกลองที่อยู่กลางวัดให้หมู่สงฆ์มาประชุมกัน After beating the drum, the Sangha assembled there and asked why he was beating the drum. The monk said,
I have no special reason. Venerable says, in the Buddha's dispensation, if you have any doubts regarding path, fruition, and nirvana, ask me. The eldest monk said, we have no doubts regarding you. หลังจากตีกลองแล้วหมู่สงฆ์ก็มาประชุมกันและถามว่าเหตุใดท่านจึงได้เรียกประชุมพระเถระจึงตอบว่าไม่มีเหตุใดเป็นพิเศษแต่หากท่านมีความลังเลสงสัยประการใดเกี่ยวกับมรรคผลและนิพพานในพุทธศาสนาจงถามกระผมเถิดพระสังฆเถระจึงตอบว่าภิกษุทั้งหลายเช่นท่านย่อมไม่กล่าวถึงคุณที่ไม่มีอยู่พวกเราไม่มีความลังเลสงสัยใดๆในมรรคผลและนิพพาน When they asked, why did you strive so hard to practice meditation? He replied, in Mahagama village, there is a devotee called Darubanda Mahadesa. In order to redeem his daughter, he worked for 6 months and used the 12 rupees he earned to offer me alms food. When he explained the cause for his meditation practice was to repay the cost of the food offering, the Sangha said, Sati. After saying this, he made a determination and immediately entered into Pranayana, passing away. เมื่อหมู่สงฆ์ถามว่าเพราะเหตุใดท่านจึงภาคเพียรปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งยวดพระเถระจึงตอบว่าในหมู่บ้านมหาคามมีทายกชื่อว่าทารุพันดกะมหาติสสะเพื่อจะไถ่ตัวลูกสาวของเขาต้องทำงานหาเงินนานถึง6 เดือนแต่เขาก็ใช้เงินทั้ง12 กหาปณะที่เขาหามาได้มาถวายภัตตาหารกระผมแทนเมื่อพระเถระอธิบายถึงสาเหตุที่ท่านปฏิบัติธรรมว่าเพื่อเป็นการตอบแทนภัตตาหารที่ท่านได้รับถวายหมู่สงฆ์จึงได้สาธุการแก่ท่านหลังจากนั้นพระเถระได้ตั้งจิตอธิษฐานและเข้าสู่ปรินิพพานในทันทีทันใดนั่นเอง What was the determination made by the monk before his pranayana passing away? When King Gagavanadesa heard that a monk had entered into pranayana passing away at Desa Maharama monastery, so he went there to cremate the body. They tried to lift and move it to where the cremation ceremony was held, but they could not move it. This was because the arhat had made a determination. He made a determination that if the devotee who offered me alms does not carry the coffin, may no one be able to move my body. พระเถระได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าอย่างไรก่อนที่ท่านจะปรินิพพานเมื่อพระเจ้ากากะวันนติสสะมหาราชได้ยินว่ามีพระเถระเข้าสู่ปรินิพพานที่วัดติสสะมหาวิหารพระองค์จึงเดินทางไปที่วัดเพื่อจะประชุมเพลิงสรีระของพระเถระจำเป็นต้องยกและเคลื่อนย้ายสรีระของท่านไปยังเชิงตะกอนแต่ก็ไม่สามารถจะทำได้เนื่องจากพระเถระอรหันต์รูปนี้
ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าหากไม่ใช่ทารุพันดกะมหาติสสะคนตัดฟืนที่ถวายภัตตาหารแก่ท่านแล้วก็ขอให้ไม่มีใครสามารถจะเคลื่อนย้ายสรีระของท่านได้ When they found out about the cause, they searched for the devotee Darubanda Mahadesa and questioned him because he spoke according to the truth. They dressed him in fine clothes and ornaments and asked him to lift the body. When he touched it with his hand, the coffin immediately rose into the air and arrived at the funeral pyre by itself. Then it was cremated with fire. เมื่อพระเจ้ากากะวันณติสสะมหาราชทรงทราบถึงสาเหตุที่เคลื่อนย้ายสรีระของพระเถระไม่ได้จึงให้ตามหาทารุพันดกะมหาติสสะและทำการสอบถามเขาได้เล่าเรื่องราวไปตามความเป็นจริงพระราชาจึงให้เขาตกแต่งด้วยเสื้อผ้าเครื่องประดับอันประณีตและขอให้เขายกสรีระของพระเถระขึ้นเมื่อมือของเขาสัมผัสกับหีบศพหีบนั้นก็พลันเคลื่อนลอยขึ้นสู่อากาศไปประดิษฐานอยู่บนเชิงตะกอนแล้วเปลวไฟก็ลุกขึ้นเองณเชิงตะกอนนั้น The main point here is to give an example of practicing to repay the costs of alms food. This is Pinda Pada Pasayanada. Repaying alms food by honoring it with practice. This is a cause for the arising of the enlightenment pattern of effort. Repay one's alms food. Reflect on the nobleness of one's Dhamma heritage. Reflect on the greatness of the Buddha. ประเด็นสำคัญของเรื่องนี้คือการปฏิบัติธรรมเพื่อตอบแทนอาหารบิณฑบาตนี่คือปิณฑปาตะปจายนตาหรือการยำเกรงในอาหารบิณฑบาตที่ทายกทายิกาถวายและตอบแทนด้วยการปฏิบัติธรรมนี่เป็นเหตุเกิดอย่างหนึ่งของวิริยะสัมโพชฌงค์ Due to the time concentrate, I will stop the Dhamma talk here. Before we conclude this Dhamma talk, let us recite again three things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw, which were given in the beginning. พระอาจารย์ขอสิ้นสุดการแสดงพระธรรมเทศนาลงไว้ณที่นี้ก่อนที่จะจากกันไปพระอาจารย์ขอทบทวนคำสอนของพระอาจารย์มหาศรีเสดอที่น่าสนใจทั้ง3อันที่ได้กล่าวไปแล้วในตอนเริ่มต้นของการแสดงพระธรรมเทศนา Number 1, it is necessary to practice meditation to repay the alms food that has been offered to one. If one practices in this way, the donors also gain benefits. Who gains greater benefits? The person who is practicing gains more benefits. คำสอนที่1เป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติธรรมเพื่อตอบแทนอาหารบิณฑบาตที่ได้รับถวายผู้ใดที่ปฏิบัติเช่นนี้
เจ้าภาพผู้ถวายทานย่อมจะได้อานิสงส์ด้วย ระหว่างผู้ปฏิบัติธรรมกับเจ้าภาพผู้ถวายทานใครจะได้อานิสงส์มากกว่ากันคำตอบก็คือผู้ปฏิบัติธรรมจะได้อานิสงส์มากกว่า Number 2, young monks. For the sake of the devotees, practice morality where also practice concentration and wisdom well. If you practice what will happen, not only will the devotees gain many benefits, you will gain benefits for yourself as well. It is very proper. In the Buddha's dispensation, you live happily using the things that the devotees have offered. By practicing and repaying them so that they gain many benefits, you will gain many benefits for yourself too. They gain a few benefits. What he said was correct. If you reflect deeply, the people who practice meditation gain more benefits. คำสอนที่สองอาวุโสเพื่อประโยชน์แก่ทายกทายิกาท่านจงเจริญศีลรวมทั้งเจริญสมาธิและปัญญาถ้าท่านทำได้เช่นนี้แล้วจะเป็นอย่างไรคือไม่ใช่เพียงแค่ทายกทายิกาเท่านั้นที่จะได้อานิสงส์แต่ตัวเธอเองย่อมได้อานิสงส์ด้วยเช่นกันมันเป็นการกระทำที่เหมาะสมในพุทธศาสนานี้พวกเธอดำรงอยู่อย่างเป็นสุขด้วยการใช้ปัจจัยที่เหล่าทายกทายิกาถวายถึงแม้พวกเธอจะปฏิบัติธรรมเพื่อตอบแทนทายกทายิกาให้พวกเขาได้รับซึ่งอานิสงส์ผลบุญต่างๆแต่พวกเธอกลับจะได้รับอานิสงส์มากเสียยิ่งกว่าอานิสงส์ที่พวกเขาได้รับนั้นเล็กน้อยการกล่าวอย่างนี้นั้นถูกต้องหากพิจารณาให้ดีผู้ปฏิบัติธรรมย่อมได้อานิสงส์มากกว่า Number 3, when the Uttara explained how this food offering was made with great difficulty, how his daughter had to work as a servant, and how he himself had to work for 6 months and used the money that was intended to redeem his daughter to buy this food offering. The monk felt a lot of spiritual urgency. This food offering was an extremely pure one. It was extremely precious. คำสอนที่สามเมื่อทารุพันธกะมหาติสสะคนตัดฟืนได้เล่าให้พระเถระฟังว่าภัตตาหารที่เขาถวายนั้นได้มาด้วยความยากลำบากสักเพียงไหนว่าลูกสาวของเขาต้องทำงานเป็นคนรับใช้ส่วนตัวเขาเองก็ต้องทำงานเป็นเวลาถึง6 เดือนตั้งใจว่าจะนำเงินนี้มาไถ่ตัวลูกสาวแต่ก็กลับใช้เงินนั้นเพื่อหาภัตตาหารมาถวายท่านพระเถระจึงรู้สึกถึงความเร่งด่วนที่จะต้องปฏิบัติธรรมภัตตาหารที่เขาถวายนั้นเป็นทานที่บริสุทธิ์ยิ่งเป็นทานที่มีค่ามาก May all of you be happy, healthy, free from all dangers and all diseases, and attain Nibbana very quickly. Sadhu, sadhu.
พระอาจารย์ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงปราศจากอันตรายและโรคภัยทั้งปวงและบรรลุถึงพระนิพพานโดยเร็วเทอญAfter we listen to the Dhamma talk today, and by keeping our precept, let us share our merits that we are already accumulated today to all beings. Let us recite together. Idang me punyang asavakaya wahang hotu. Idang me punyang nibbanasa pacayo hotu. Imang no punya bhagang sabbasatanang Dhamma sabe satta sukhita bhavantu sadhu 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 พระธรรมเทศนาได้จบลงแล้วสามารถติดตามฟังพระธรรมเทศนาตอนต่อไปได้ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2022 The next Dhamma talk will be held May 22nd, 2022. Thank you.